ำแล้วได้อยู่ไหนเลยได้ปักแคบดึงไว้ย้ายมันนั่นนี่ลงเร็วมันอยู่บนนั้นแหละมันนั่นมันเหนื่อยเต็มทีนู่นแหละได้ปักแคบนะ เอาละครับตัวเลขมาตั้งแต่เมื่อวานเครื่องปั่นก็เสีย กิโลได้ครับอย่าเพิ่งนั่งก่อนลำมันไม่ทุกรุ่น มันต้องเก็บมันหย่าแต่ว่ามันถึงหย่าเลย มันขึ้นเต็มทีเลยเอากาวคือติดเลยมันต้องเก็บเอามันกินพี่น้ำเดียวเอาถือมาเลยเดียวอันจังหวะเดี๋ยวจังหวะลบมาเลยระวังใส่กันนะมันอย่างนั้นเลยลงลึกเลยยืดเร็วแล้ว ยังก๊อกเลยก๊อก